สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Mix Boy และผม Mix ครับหลังจากที่เราได้ดำดิ่งสู่ความหวาดกลัวของที่หยดภาคหนึ่งกันไปแล้ววันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับมิติใหม่ของความหลอนความเข้มข้นและปมปริศนาที่ยังค้างคาใจนั่นถือเรื่องราวของที่หยดภาค2หยดแม่ยักษ์นะครับผมจะเล่าให้คุณฟังแบบละเอียดยิบทุกซอกทุกมุมราวกับคุณได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริงรับรองว่าคุณจะอินไปกับเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังและเข้าใจถึงที่มาที่ไปของอาถรรพ์ที่หยดได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องไปดูหนังเองแม้แต่นาทีเดียวเลยครับคุณเคยเชื่อในเรื่องของกรรมและการตามสนองไหมครับบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ามันจบไปแล้วปิดฉากไปแล้วมันอาจจะยังคงวนเวียนอยู่รอบตัวเราเหมือนกับเงามืดที่คอยติดตามเรื่องราวของครอบครัวที่หยดก็เช่นกันครับแม้ในภาคแรกพวกเขาจะรอดพ้นจากเงื้อมือของวิญญาณร้ายมาได้อย่างปาฏิหาริย์แต่ดูเหมือนว่าความมืดมิดนั้นจะยังไม่ยอมจากไปง่ายๆเสียงที่หยดที่เคยหลอกหลอนน้องสาวของบ้านอย่างแย้มยังคงก้องอยู่ในโสตประสาทของคนในครอบครัวและในภาคนี้เป้าหมายของมันดูเหมือนจะพุ่งตรงมาที่ยักษ์พี่ชายคนโตของบ้านอะไรคือเบื้องหลังความแค้นนี้และใครคือแม่ยักษ์ที่แท้จริงวันนี้เราจะมาไขปริศนาไปพร้อมๆกันครับเอาละครับได้เวลามาดำดิ่งสู่โลกของที่หยดภาค2หยดแม่ยักษ์กันแบบเต็มอิ่มภาคนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องต่อจากภาคแรกนะครับแต่จะพาเราย้อนกลับไปค้นหาจุดกำเนิดของความแค้นและที่มาของวิญญาณร้ายที่ทำให้เกิดเรื่องราวทั้งหมด ในภาคนี้เรื่องราวจะพาเราย้อนเวลากลับไปไกลมากกว่าภาคแรกครับเราจะได้พบกับปุ่มหลังของวิญญาณร้ายที่เคยเข้าสิงแย้มที่ถูกเปิดเผยว่าเป็นวิญญาณของแม่ยักษ์แท้จริงแล้วแม่ยักษ์ไม่ใช่ปีศาจร้ายมาแต่กำเนิดแต่เป็นหญิงสาวคนหนึ่งในอดีตที่ต้องเผชิญกับความอายุติธรรมอย่างแสนสาหัสอาจจะถูกกระทำย่ำยีถูกหลอกลวงหรือถูกทรยศหักหลังอย่างโหดร้ายจนความแค้นและความเจ็บปวดนั้นฝังลึกอยู่ในจิตวิญญาณของเธอทำให้เธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้และกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่เฝ้ารอคอยการแก้แค้นที่หยดภาค2จะฉายภาพให้เห็นถึงรายละเอียดการใช้คุณไสยมนต์ดำที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณแม่ยักษ์ไม่ว่าจะเป็นการสาปแช่งการทำพิธีที่ไม่ถูกต้องหรือการผูกวิญญาณไว้ด้วยอำนาจมืดซึ่งสิ่งเหล่านี้คือต้นตอของคำสาปที่ส่งผลกระทบมายังปัจจุบันและทำให้เกิดเหตุการณ์ในภาคแรกขึ้นเราจะได้เห็นว่าที่หยดไม่ได้แค่เสียงแต่เป็นเหมือนคำเพรียกของวิญญาณที่ถูกจองจำเป็นสัญญาณเตือนถึงการคุกคามและเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นที่กำลังจะปะทุขึ้นอีกครั้ง หลังจากที่เหตุการณ์ในภาคแรกจบไปแล้วครอบครัวของแย้มก็พยายามกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่บาดแผลในจิตใจยังคงอยู่โดยเฉพาะยักษ์พี่ชายคนโตผู้ที่แบกรับและเป็นคนนำครอบครัวเผชิญหน้ากับความกลัวเขาต้องเผชิญกับความรู้สึกผิดและฝันร้ายที่ตามหลอกหลอนวิญญาณร้ายไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่มันกำลังรอจังหวะที่จะกลับมาอีกครั้งและในภาคนี้เป้าหมายของวิญญาณแม่ยักษ์ก็พุ่งเป้าไปที่ยักษ์โดยตรงเราจะได้เห็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับยักษ์มากขึ้นเขาเริ่มได้ยินเสียงที่หยดดังขึ้นชัดเจนและถี่ขึ้นซึ่งเป็นเสียงที่ไม่มีใครอื่นได้ยินนอกจากเขายักษ์เริ่มเห็นภาพหลอนที่น่าพรึงกลัวเห็นเงาเห็นใบหน้าของแม่ยักษ์ที่คอยตามหลอกหลอนอยู่ทุกย่างก้าวสิ่งเหล่านี้ค่อยๆกัดกินสภาพจิตใจของเขาทำให้เขานอนไม่หลับหวาดระแวงและเริ่มสูญเสียความเป็นตัวเองไปเรื่อยๆการคุกคามของวิญญาณร้ายจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพยายามที่จะเข้าสิงหรือทำร้ายยักษ์และทำให้คนในครอบครัวต้องหวาดกลัวไปตามๆกันอีกครั้งนอกจากนี้ที่หยดภาค2จะพาเราไปสำรวจปมความแค้นที่ยังไม่ได้รับการสะสางจากอดีตโดยจะเผยให้เห็นตัวละครใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับปมหลังของแม่ยักษ์หรือความเชื่อมโยงกับตัวละครเก่าๆที่เราเคยเห็นในภาคแรกซึ่งจะทำให้เรื่องราวมีความซับซ้อนและน่าติดตามมากขึ้นยักษ์และครอบครัวต้องร่วมกันตามหาความจริงเบื้องหลังความแค้นของวิญญาณแม่ยักษ์เพื่อที่จะหาทางยุติความหลอนนี้ให้ได้ไม่ใช่แค่การขับไล่เป็นชั่วคราวแต่เป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นตอเมื่อตระหนักว่าวิญญาณแม่ยักษ์จะยังคงตามหลอกหลอนต่อไปหากไม่ได้รับการแก้ไขที่ต้นตอยักษ์และครอบครัวจึงต้องตัดสินใจเผชิญหน้ากับความจริงอันน่าสะพรึงกลัวและทำความเข้าใจกับต้นตอของความแค้นของวิญญาณแม่ยักษ์เพื่อที่จะปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระและยุติคำสาปที่หยดไม่ให้ทำร้ายใครได้อีกต่อไป
การแก้ไขความแค้นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับกรรมเก่าและความผิดที่เคยเกิดขึ้นในอดีตที่ฝังรากลึกอาจจะมีการทำพิธีปลดปล่อยหรือการตามหาบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณแม่ยักษ์เพื่อยุติความแค้นของเธอให้สุดหลังการต่อสู้ไม่ใช่แค่การต่อสู้ทางกายภาพหรือการใช้ไสยศาสตร์เพื่อขับไล่แต่เป็นการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยวิญญาณเพื่อแก้ไขความผิดพลาดในอดีตและเพื่อนนำความสงบสุขกลับคืนสู่ครอบครัวอย่างแท้จริงครับภาคนี้จะเน้นไปที่การไขปริศนาต่างๆที่ค้างคาใจมาตั้งแต่ภาคแรกและจะพาผู้ชมไปสู่จุดสุดของเรื่องราวความแค้นของที่หยดที่จะจบลงด้วยการคลี่คลายปมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยการยอมรับความจริงหรือการร่วมมือกันของคนในครอบครัวเพื่อยุติวัฏจักรแห่งความหล่อนี้ให้ได้ในที่สุดครับสำหรับผมแล้วที่หยดภาค 2 หยดแม่ยักษ์ไม่ได้แค่เป็นการสานต่อเรื่องราวความหลอนเท่านั้นนะครับแต่มันคือการสำรวจลึกลงไปในประเด็นของผลกรรมและการเผชิญหน้ากับอดีตที่เราพยายามจะหนีบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่ามันจบไปแล้วมันอาจจะยังตามหลอกหลอนเราอยู่เสมอถ้าเราไม่ยอมแก้ไขหรือทำความเข้าใจกับต้นตอของมันชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับปัญหาหรือบาดแผลในอดีตที่เราไม่เคยสะสางมันก็อาจจะกลับมาหลอกหลอนเราได้เสมอการกล้าที่จะเผชิญหน้ากับอดีตทำความเข้าใจและแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั่นแหละครับคือทางที่จะนำไปสู่การปลดปล่อยและสันติสุขที่แท้จริงเหมือนกับที่ยักษ์และครอบครัวต้องทำเพื่อยุติคำสาปที่หยดที่ตามหลอกหลอนพวกเขามาอย่างยาวนานเรื่องราวของที่หยดภาค 2 หยดแม่ยักษ์จะนำพาเราไปสู่บทสรุปของความแค้นและปริศนาที่ค้างคามาตั้งแต่ภาคแรกนะครับแต่มันจะเป็นจุดจบที่แท้จริงของเสียงที่หยดหรือไม่และคุณคิดว่าการแก้ไขปมความแค้นในอดีตนั้นสำคัญแค่ไหนในการก้าวข้ามความหวาดกลัวและหาทางออกให้กับปัญหาต่างๆในชีวิตของเราบ้างครับสำหรับวันนี้ Mix Boy ต้องขอลาไปก่อนนะครับหวังว่าการเจาะลึกเรื่องราวของที่หยดภาค 2 หยดแม่ยักษ์นี้จะทำให้คุณเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดและรู้สึกตื่นเต้นไปกับปมปริศนาที่กำลังจะคลี่คลายนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้เพื่อไม่ให้พลาดทุก EP ถัดไปและถ้าคุณชอบการเจาะลึกเรื่องราวแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆของคุณฟังด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าครับสวัสดีครับ